ตอนผีทะเลปิดเบ็ดโอ้คิดว่าใหญ่นะมันใหญ่แค่ไหนล่ะปลาอิคิไดขนาด46 เซนเหรอพูดจริงเหรออะไรนะจะเอาอะไรปั๊มให้ดูอย่างนั้นเหรอไม่ต้องหรอกไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกหาว่าจะอิจฉาอย่างนั้นเหรอมันจะมากไปแล้วก็ได้งั้นฉันจะรอดูดิเดือดออกมาเลยเฮ้ยเจ้านั่นก็ขี้อวดเรื่องตกปลาจริงๆว่าเราอดหงุดหงิดไม่ได้ทุกทีเลยอ่ะเข้าใจนะว่าพ่อรู้สึกยังไงแล้วฉันเองเวลาฟังซาเนโอะคุยโม้มากๆก็อยากจะอัดให้กระเด็นไปเหมือนกันนั่นแหละนี่โดราเอมอนพอมีทางช่วยไหมล่ะถ้าเขาเอารอยปั๊มขนาด46 เซนมาให้ดูฝ่ายเราก็ต้องโชว์รอยปั๊มที่ใหญ่กว่านั้นละนะพ่อไม่เคยตกปลาได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นหรือว่านายจะเอาปลาตัวใหญ่ออกมาได้อ่ะเอ้ยอย่าพูดเลอะเทอะดิในกระเป๋าฉันไม่มีของแบบนั้นหรอกนะแต่ว่ามันก็มีของดีอยู่นะนี่ไงขอเบ็ดหลอกตาถ้าติดขอเบ็ดเนี่ยเอาไว้นะมันจะเพิ่มขนาดโมเลกุลของวัตถุทำให้ดูใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยละนี่มาลองทดสอบกันดูนะปรับไปที่ขนาด10 เท่าเลยจึ๊บตกได้แล้วระหว่างที่รอปลาตัวมันใหญ่ขึ้นเฮ้ยทำอะไรสักอย่างดูสิตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะถ้างั้นก็รีบปั๊มรอยเลยดีกว่ากระดาษปั๊มรอยปลาทันใจเอาเลยเอาตัวปลาวางลงบนนี้เลยเร็วมาถ้าเราเอาเบ็ดออกนะตัวก็ลดลงเหมือนเดิมเรียบร้อยแม่ครับขอยืมปลาหน่อยสิครับแป๊บเดียวเองเดี๋ยวเอามาคืนมีแต่ปลาตากแห้งกับซาซิมิอ่ะว้ายแบบนี้มันไม่น่าจะใช้ได้เลยนะสวัสดีครับมาแล้วนี่มันจริงๆเลยนี่เข้ามาสิซาเนโอะขอยืมปลาของนายอะไรกันเหรออยู่ตรงนั้นไงนั่นนี่ละเดี๋ยวเถอะมาจับปลาตามใจชอบได้ไงปลาหมดแล้วรู้แล้วไหมก็ครับเป็นไงอึ้งไปเลยใช่ไหมล่ะทั้งใหญ่ทั้งสวยจริงๆอะนะนายล่ะเป็นยังไงช่วงนี้ตกปลาได้สักแค่ไหนแล้วคือช่วงนี้ฉันงานยุ่งนะก็ไม่ตกปลาพักใหญ่แล้วอะนะไม่มีเวลานะทำเป็นอ้างไปเรื่อยตกไม่ได้เพราะฝีมือนายห่วยก็ยอมรับมันนะฝีมือห่วยงั้นหมายความยังไงอะฮะไปดูฉันจะตกปลาตัวโตมาให้ดูเอาเท้าออกไปนายเหยียบผ้าของฉันนะโทษทีพ่อครับลืมเรื่องวันก่อนไปแล้วเหรอครับก็ปลาครับตัวโตนี่ไงล่ะครับนี่ยังไงล่ะพ่อไม่จริงนะก็ประมาณ150 เซนสินะเนี่ยนะใช่ไหมโอ้ชัดๆเลยปลาครับแบบนี้โตขนาดนี้มีที่ไหนแต่ว่าพ่อผมมีรอยปั๊มเป็นหลักฐานแล้วนะครับใช่คือตามนั้นนั่นแหละนะนี่นายตกได้เองจริงๆเหรอแหมปลาตัวแค่นี้มันชิวๆอยู่แล้วตามใจเลยจำใจไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆดีแล้วมาตัดสินกันวันอาทิตย์หน้าเรามาตัดสินกันว่าใครตกในตัวใหญ่กว่าเอาเปล่าได้สิฉันยินดีอยู่แล้วพ่อจะไหวหรือเปล่านะพวกเรามาช่วยอีกแรงเถอะพ่อเสียบจมูกโอ้โหตกปุ๊บได้ปั๊บนี่ดูสิปลาจีตัวมันเริ่มเลยแค่นั้นไม่เท่าไรหรอกไม่เท่าไหร่เหรอตกได้อีกแล้วบาราขึ้นมา
โอ้คราวนี้เป็นปลาซูซูกิสุดยอดนี่จะตกคาวาซากิด้วยนายตกได้กี่ตัวแล้วล่ะ เฮ้ยหนวกหูนะแข่งกันที่ขนาดไม่ใช่จำนวน อย่างที่เป็นห่วงเลยฮะ พ่อเราเนี่ยฝีมือไม่เอาไหนจริงๆด้วย เอาเป็นว่าเปลี่ยนขอเบ็ดก่อนแล้วกันนะอ่ะนี่ ฮะเจอปลาตัวหนึ่งแล้ว อ้าวดีละดี เอ้ยเดี๋ยวสิอย่าเพิ่งไป เออ เอ้ยตกได้แล้วอ๋ออ๋ออ๋อได้แล้วช่วยด้วยครับ ทำอะไรน่ะ พลาดนะสิดันไปปรับขนาดไปเป็น10 เท่าเด้อดิ เป็นความจริงนะ ตัวมันใหญ่แล้วล่ะ5 เมตรได้อะ มันจะไม่มีได้ยังไงกันเพราะแบบนี้แหละฉันถึงไม่อยากเชื่อที่นายพูดทั้งหมดน่ะ นี่ที่ฉันพูดน่ะพูดจริงนะนี่ตายครับ พ่อครับ โนบิตะ เมื่อกี้โดราเอมอนเขาใช้เบ็ดตกปลาที่ทำให้ปลาตัวใหญ่ขึ้นได้นะครับ เนี่ยจะปรับขนาดผิดไปหน่อย เดี๋ยวปรับให้ใหม่นะครับ จะโถเอ้ยเป็นอย่างนี้เองนะเนี่ย ถ้าเอาเบ็ดออกปลาจะตัวเล็กเท่าเดิมพออวดเสร็จก็รีบปล่อยลงน้ำเลยนะครับพ่อ เอ้ยนี่คือใจจริงก็ไม่อยากจะทำอย่างนี้เลยนะ แต่พูดเป็นการสั่งสอนหมอนั่นช่วยไม่ได้นะ ฉันไม่บอกพ่อแล้ว ทุกอย่างพร้อมหรือยัง รอแป๊บนึงนะ อยู่ในน้ำแล้วมือมันลื่นนะผูกไม่ได้เลยอะ เร็วๆเข้าหน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะตกปลาตัวใหญ่ๆอีก คราวนี้คอยดูให้ดีก็แล้วกันนะ ตกได้แล้วฉันจะคอยดู เสร็จแล้วโนบิตะรีบเอาปลามาเร็ว ตายละเวลาสำคัญแบบนี้ปลามันหายไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้โถเอ้ยทำไมรีบมาแย่แน่เลย ไหนไม่มีวี่แววจะตกได้เลยโมเปล่าฮะโมจริงช่วยเร็วหน่อยสิเร็วหน่อย พูดกับใครเหรอฮะเร็วๆอะไร ปลาไม่ได้พูดบ่นอย่างเดียว มาแล้วมาแล้วเอ้ย เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวนี่รอก่อนดิจะรอเดี๋ยวนี่เฮ้ยไม่ยอมไม่หนีหรอกใครดูนี่จ้าไม่ได้นะ นี่มันตัวโตแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจริงๆ ปกติตกได้แต่กระป๋องแท้ๆนะนี่เก่งจริงๆรองเท้าแตะยักษ์ โอ้ยพลาดไปจนได้อะแต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่เห็นตัวพวกเราอะนะ ก็ระวังหน่อยสิ เมื่อกี้เกือบทำแผนพังแล้วรู้ไหมเจอปลาแล้ว ฮะ ดีละคราวนี้แหละ โหปลาฮิราเมะตัวใหญ่เองแล้วเนี่ยอิโซซากิอ้าวโอ้ตายแล้วหลุด นี่ทำไมจะส่งเสียงตะโกนดังลั่นมีอะไรจะโชว์เปล่าคือเมื่อกี้ฉันตกได้ฮิราเมะตัวเบิ่มเลยแต่มันหนีไปแล้วอ่ะ โอ้ยหน้านี่ขี้โมอีกแล้ว บอกแล้วว่ามันในโมตัวมันใหญ่มากจริงๆไม่จะบอกให้นั่นอะไรนั่นแหละตัวใหญ่มากของนายไอตัวนั้นลูกมันลูกมัน เหรอ ฉันตกตัวใหญ่มาเดี๋ยวค่อยดูนะถ้าพูดถึงขนาดนั้นฉันจะคอยดูเลยก็แล้วกันนะเมื่อกี้ลูกติด มาแล้วล่ะ คราวนี้จะเป็นปลาอะไรดีนะ เดี๋ยวมาเร็วมาทางนี้อะไรเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย โนบิตะขอเบ็ดหลอกตาอยู่ไหนเล่า ไม่รู้ ขอเบ็ดหลอกตาอยู่ไหนอะไรเนี่ยอะไร ไม่รู้เหมือนกันอ่ะจำ
ฉันก็ไม่รู้โดนอะไรลื่นๆน่ากลัวจังเลยอ่ะ โอ้โหย ฮะโดราเอมอน เงินตกได้แล้วอื้อหือ ได้อะไรอ่ะดูดิเฮ้ยอ๋อฮะใหญ่ยักษ์อ๋ออะไร เฮ้ย อ๋อฮะ เฮ้ย อ๋อฮะ อ่ะ จะ